การติดต่อทางการทูตระหว่างรัสเซียกับสหรัฐปัจจุบันก็ถูกลดระดับลงเหลือเพียงเรื่องวีซ่าและก็ประเด็นด้านมนุษยธรรมเท่านั้นและอนาคตสถานการณ์อาจจะเลวร้ายหากว่าในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยยังคงยึดทรัพย์รัสเซียต่อไปความสัมพันธ์ระดับการทูตนั้นก็จะต่ำลงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับคือสหรัฐอเมริกากับกลุ่มG7จะใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ยึดเอาไว้เนี่ยนะครับจำนวน300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อไปช่วยเหลือยูเครนนั่นเองครับในขณะที่เซอร์เกย์ ระยาคอฟนั้นบอกนะครับว่าการติดต่อทางการทูตระหว่างรัสเซียกับสหรัฐปัจจุบันก็ถูกลดระดับลงเหลือเพียงเรื่องวีซ่าและก็ประเด็นด้านมนุษยธรรมเท่านั้นและอนาคตสถานการณ์อาจจะเลวร้ายหากว่าในส่วนของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยยังคงยึดทรัพย์รัสเซียต่อไปความสัมพันธ์ระดับการทูตนั้นก็จะต่ำลงและนั่นก็คือเป็นวิถีทางอีกอย่างหนึ่งที่รัสเซียนั้นอาจจะต้องมีการตอบโต้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับรัสเซียรวมถึงกลุ่ม G7 นั้นเนี่ยได้มีการตกลงกันจะใช้ทรัพย์สินของรัสเซียเนี่ยครับคือสหรัฐอเมริกากับกลุ่ม G7 จะใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ยึดเอาไว้เนี่ยนะครับจำนวน300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อไปช่วยเหลือยูเครนนั่นเองครับขณะที่ทางการของยูเครนนะคะก่อนหน้านี้ความพยายามที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโตเนี่ยหลายคนก็มองว่าจะต้องเกิดจากการผลักดันของชาติสมาชิกนาโตนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้จอห์นเคอร์บี้ค่ะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐได้มีการแถลงการประจำวันแล้วก็บอกเลยว่าการเป็นสมาชิกนาโตของยูเครนเนี่ยเงื่อนไขสำคัญก็คือว่ายูเครนนั้นจำเป็นต้องมีชัยชนะในสงครามกับรัสเซียก่อนเป็นลำดับแรกคือผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามจะถามจี้ลงไปว่าเอาจริงๆเงื่อนไขของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาดูคลุมเครือนะเส้นทางหลายอย่างก็ดูไม่ชัดเจนที่ยูเครนจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโตแต่จอห์นเคอร์บี้บอกว่าจริงๆแล้วจุดยืนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยชัดเจนมาตลอดอย่างแรกยูเครนต้องชนะการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนและก็หลังจากนั้นมาเนี่ยทางนั้นของสหรัฐอเมริกาจะทำทุกอย่างที่จะทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าเมื่อหลังจากที่สงครามยุติลงแล้วไม่สำคัญว่าทุกอย่างจะออกมารูปแบบไหนแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือยูเครนต้องชนะหรือว่าได้ชัยชนะมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะคะผู้นำของรัสเซียเคยออกมาเน้นย้ำอยู่แล้วว่ารัสเซียจะไม่ยอมรับการพักความขัดแย้งซึ่งมันจะเปิดทางให้สหรัฐอเมริกาได้มีการเติมอาวุธหรือว่าฟื้นฟูกองทัพยูเครนขึ้นมาใหม่รวมไปถึงยูเครนเองเงื่อนไขที่ต้องเข้าสู่การเจรจาต้องทิ้งแผนการเข้าร่วมนาโตอย่างเป็นทางการด้วยค่ะครับก็สื่อตะวันตกนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเงื่อนไขของสหรัฐเนี่ยในการที่จะให้ยูเครนเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกนาโตก็คือบอกว่าต้องชนะรัสเซียเท่านั้นนะถึงจะเข้าได้ก็บอกว่านี่เป็นเงื่อนไขที่เหมือนไม่อยากจะให้เข้านะครับในขณะที่ทางด้านสวีเดนครับคุณผู้ชมครับก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อสภาแห่งชาติสวีเดนนั้นมีมติเสียงข้างมาก266 เสียงนะครับเพื่อที่จะรับรองข้อตกลงความร่วมมือกลาโหมหรือว่า DCA ที่มีการลงนามร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับกับทางด้านในส่วนของสวีเดนมีสมาชิกที่คัดค้านเนี่ย37 คนแล้วก็งดออกเสียงไป46 คนข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยก็คือเปิดทางให้กองทัพสหรัฐเนี่ยสามารถใช้ฐานทัพเนี่ยนะครับและศูนย์ฝึกทางทหาร17 แห่งในประเทศสวีเดนในประเทศสวีเดนได้นะครับในขณะที่กองทัพสหรัฐก็สามารถนำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมาติดตั้งแล้วก็เก็บรักษาในสวีเดนได้อีกด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีอูฟคริสเตเซนผู้นำสวีเดนเนี่ยเคยออกมาบอกนะครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยสวีเดนเองนั้นจะเปิดกว้างเรื่องสถานที่ติดตั้งนิวเคลียร์ในภาวะวิกฤตทางด้านความมั่นคงเพื่อส่งเสริมศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยของสวีเดนนะครับซึ่งก็บอกว่าอาวุธนิวเคลียร์ที่จะมาติดตั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สวีเดนนั้นจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสหรัฐแต่มองว่าพร้อมที่จะให้มีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในความตึงเครียดระหว่างทางการอิสราเอลนะคะกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เพราะว่าล่าสุดนี้ผู้นำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกประกาศเตือนทางการของอิสราเอลรวมไปถึงกองทัพอิสราเอลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มีเป้าหมายในการโจมตีนะคะฮัสซันนัสลุนซอผู้นำฮิซบอลเลาะห์เนี่ยบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าทางการของอิสราเอลต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายหวาดกลัวเพราะว่าอิสราเอลรู้ดีว่าไม่มีพื้นที่ไหนที่จะปลอดภัยจากขีปนาวุธแล้วก็โดรนของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์แล้วก็การโจมตีของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยวันนี้ข้อพิสูจน์สำคัญคือโดรนของฮิซบอลเลาะห์นั้นเนี่ยสามารถระบุเป้าหมายหรือว่าพื้นที่หรือการเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้นะคะอาจจะมีการส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปที่ดินแดนอิสราเอลขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากองกำลังอิสราเอลนั้นเริ่มปฏิบัติการโจมตีเลบานอน
แม้กระทั่งเรื่องของการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนั้นวิธีทางเดียวก็คือทางการของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นพร้อมที่จะตอบโต้เต็มรูปแบบขณะที่อิบราฮิมมุสซาวีสมาชิกของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะบอกว่าแม้ว่าทางกลุ่มเนี่ยไม่ต้องการที่จะมีการปฏิบัติการตอบโต้หรือว่าโจมตีเต็มรูปแบบกับอิสราเอลแต่ว่าเมื่อถึงเวลาคับขันหรือว่าถึงเวลาที่ถูกโจมตีนั้นเขาก็พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะเต็มที่เสมอในการที่จะโจมตีกลับไปที่ทางการอิสราเอลค่ะก็ก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยฮิซบอลเลาะห์นั้นเนี่ยก็เอามาให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยส่งโดรนเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพจุดสำคัญเนี่ยมาร์กตำแหน่งไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่แหละทางด้านในส่วนของผู้นำฮิซบอลเลาะห์นั้นก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะเจอหนักก็จัดมาเราก็พร้อมทีนี้นะครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า IDF ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าผู้บัญชาการกองทัพภาคเหนือและก็เจ้ากรมยุทธการก็ร่วมประชุมประเมินสถานการณ์การสู้รบและก็เห็นชอบแผนการส่งกำลังทหารเนี่ยเข้าไปสู่เลบานอนโดยตรงนะครับซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์นอกจากนี้ผู้นำเหล่าทัพอิสราเอลยังอนุมัติเร่งแผนเตรียมความพร้อมทางทหารที่ประจำการอยู่ภาคเหนือสำหรับปฏิบัติการบุกเลบานอนอีกด้วยความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้นตกอยู่ภายใต้การโจมตีของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่สงครามปราบปรามฮามาสนั้นเริ่มต้นขึ้น7ตุลาคมปี2566ตลอด8เดือนที่ผ่านมาอิสราเอลย้ำว่าการปล่อยให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนในการโจมตีอิสราเอลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้และจะต้องมีการใช้มาตรการทางทหารหากวิธีเกิดด้านการทูตนั้นไม่สามารถยุติปัญหานี้ได้ในขณะที่ทางด้านอิสราเอลแคทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลออกมาเตือนนะครับบอกว่าหากเกิดสงครามเต็มรูปแบบกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เลบานอนจะเป็นฝ่ายที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนนั้นเนี่ยก็กำลังสร้างความกังวลให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐล่าสุดนั้นเนี่ยครับส่งเอมอสฮอสไตน์ทีมงานของโจไบเดนเป็นทูตนะครับทูตตะวันออกกลางไปยังอิสราเอลแล้วก็เลบานอนเพื่อไปเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นยุติความขัดแย้งนะฮะคือไบเดนนั้นเนี่ยตอนนี้สหรัฐเองหวั่นว่าจะถูกลากเข้าสู่สมรภูมิรบระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ซึ่งไบเดนนั้นไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกานั้นเคยออกมาประเมินนะครับว่าถ้าอิสราเอลรบกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นเนี่ยอิสราเอลเนี่ยมีโอกาสสูญเสียมากนะเขาบอกว่าฮิซบอลเลาะห์นั้นมีศักยภาพสูงกว่าฮามาสเนี่ยหลายเท่าตัวและมีขีปนาวุธพิสัยไกลมีอาวุธสำคัญเนี่ยที่จะตอบโต้อิสราเอลเนี่ยได้หนักกว่ากลุ่มฮามาสหลายเท่าตัวด้วยกันครับขณะที่มีการสืบสวนสอบสวนนะคะการดำเนินการเนี่ยโดยคณะกรรมการอิสระนะคะที่ชื่อว่านาวีพิทเล่ประธานคณะกรรมการสอบสวนอิสระระหว่างประเทศเนี่ยได้มีการยื่นรายงานให้กับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยบอกว่าจากการที่อิสราเอลหรือว่ากองทัพอิสราเอลนั้นมีการโจมตีเข้าไปในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยปรากฏว่ามันมีหลักฐานชัดเจนว่าการกระทำนั้นอิสราเอลต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่าการโจมตีเข้าไปเนี่ยมันชัดเจนทั้งเรื่องของการทำลายล้างหรือว่าการโจมตีเข้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนการใช้ความอดอยากเป็นวิธีการทำสงครามการบังคับย้ายถิ่นฐานในรายงานระบุว่ากองทัพอิสราเอลเนี่ยมีการปฏิบัติการในฉนวนกาซามีการบังคับย้ายประชากรเกือบทั้งหมดไปไว้ในกรงเล็กๆที่ไม่ปลอดภัยและก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้มีการใช้อาวุธหนักในพื้นที่ที่มีประชากรอย่างหนาแน่นโดยเจตนาโจมตีพลเรือนโดยตรงขณะเดียวกันยังสรุปด้วยว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือรูปแบบเฉพาะความรุนแรงทางเพศตรงนี้ถือเป็นกระบวนการในการปฏิบัติการของกองกำลังอิสราเอลโดยทางการของคณะกรรมการอิสระเนี่ยพบว่ากองกำลังอิสราเอลก่อความรุนแรงทางเพศคือจุดประสงค์เพื่อทำให้ชุมชนปาเลสไตน์อับอายและก็อยู่ภายใต้บังคับบัญชามากขึ้นและผู้หญิงชาวปาเลสไตน์นั้นตกเป็นเป้าหมายตกอยู่ภายใต้ความรุนแรงแล้วก็การคุกคามทางเพศขณะที่มีการนำเสนออีกฝ่ายหนึ่งก็คือกลุ่มฮามาสนะคะทางด้านของคณะกรรมการอิสระเนี่ยบอกว่ากลุ่มฮามาสแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทางปาเลสไตน์นั้นก็มีการก่ออาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้นคือวันที่7ตุลาคมปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโจมตีทางใต้ของอิสราเอลจงใจโจมตีพลเรือนแต่ว่าเรื่องของความรุนแรงทางเพศนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระขณะเดียวกันค่ะนาวิพิทเล่เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆตอนนี้กองทัพอิสราเอลเนี่ยปฏิเสธไม่ให้เข้าไปถึงในฉนวนกาซารวมไปถึงยังไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของรายละเอียดอย่างชัดเจนได้เพราะว่าทางการอิสราเอลนั้นกันไม่ให้เข้าไปค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ